ครับก็ได้มาถึงไม้ที่2แล้วนะครับยังไม่ยินเสียงไก่ขันนะครับแต่ว่าไม้นี่เหมาะอยู่นะครับเสียงขันแล้วครับนะอยู่ไม่ไกลนะครับเหมาะเลยครับว่าที่นี่เราจะได้หาไม้วางแถวๆข้างหน้านี่แหละครับนี่ไก่ขันพอดีเลยครับมาจอดรถแล้วก็ลงมาเลยนะครับเราจะได้หาไม้วางนะครับรอติดตามชมนะครับเจ้าฟ้าสางจะทำแต้มได้ไหมนะครับลักที่2นะครับนี่หลังจากลักแรกวันเดียวกันนี่แหละครับไก่เขาตีนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับจะมาอีกไหมนะครับลักที่2นะครับเราติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้แถวๆริมป่าเลยครับนะ
ผลงานเจ้าฟ้าสางนะครับออกต่อวันแรกเลยนะครับ แต่ว่าลักที่สองนะครับลักแรกของเขาแต่ว่าตีไม่ติดลักที่สองเขานะครับติดคืนทางแล้วก็เข้าตีอีกนะครับยังคงความหมานเหมือนเดิมนะครับเจ้าฟ้าสางนะครับจะได้ปล่อยน้องกลับคืนแล้วครับนี่เขาอยู่แถวนี้แหละครับเหมือนเดิมนะครับต่อได้ก็ปล่อยทุกตัวครับไม่ได้เอาทุกตัวนะครับจะได้ปล่อยน้องกลับคืนนะครับหมานแล้วครับไก่เข้ามาจากทางนู้นนะครับเนี่ยเขามาอย่างไวเลยวิ่งมาอย่างไวเลยเห็นเจ้าฟ้าสางวิ่งเขาอย่างไวเลยนะครับผมก็นั่งซุ่มอยู่ตรงนู้นพอดีไม้มันโล่งนิดนึงนะครับก็ถือว่าที่บางยากอย่าไปบางอยู่ไกลๆนะครับใครก็ได้เข้ามานะครับเดี๋ยวไปวางอีกครับหาไม้วางอีกนะครับเดี๋ยวหมดคืนแล้วก็จะไปหาไม้วางใหม่นะครับวันนี้อากาศดีครับอากาศฝ่ายหลังฝนนะครับไก่เขาดีนะครับหมานเหมือนเดิมครับเจ้าฟ้าสางอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งสั่นไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปของผมอีกต่อไปนะครับเราชมอีกคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ